ทำอะไรนะซาวพี่เอาอะไรซาวสามชาติหาไม่เจอทีที่มันดังโต๊ะตึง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 โต๊ะตึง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 โต๊ะตึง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 โต๊ะตึงโต๊ะโต๊ะโต๊ะตึงเสียงสาวอะไรคือไอ้ป้องป้องเหรอมันจะมีปองด้วยมันจะปอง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 ไอเสียงปองเนี่ยทำไมมันไม่ได้มันไม่มีเลยใน YouTube ไงไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเนี่ยพยายามมาหาชื่อในโปรแกรมก่อนแล้วเดี๋ยวไปโหลดอะไรเงี้ยแล้วมีป่ะไม่มีไหนลองตัวหน่อยดิปอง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 เดี๋ยวกูช่วยพี่รู้ชื่อเหรอหรือไงไม่มึงลองทำจังหวะดูปอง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 ใช่ป่ะเสียงนี้ป่ะมันเบาไปเสียงมันป้องหรือมันแพ้เสียงมันป้องอันนี้มันเหมือนแพ้เดี๋ยวลองใหม่ปอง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 ใช่ป่ะมันแฉมันหรือมันด้านแบนป่ะมันมีอีกไหมมีเสียงไหมเดี๋ยวลองดนตรีดนตรีมาปอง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 ใช่ป่ะเกือบไหมยังไม่ใช่นี้แน่นอนไม่ใช่เสียงนี้เดี๋ยวกูลองอันอื่นไหนทำเสียงมาฟังดีนะพี่เสียงมันจะป้องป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 องใช่ป่ะเกือบอย่างนี้ป่ะเกือบแล้วอีกนิดเดียวอย่างนี้ป่ะอีกนิดเดียวอันนี้มันใกล้ยังโทนมันได้ยังใกล้ละมันจะป้องแล้วจำยังปุ้งมันปุ้งอยู่ปุ้งอยู่ตรงป้องไหนลองจังหวะใสเอาใสกันนี้ค่ะปอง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 ใกล้ยังขออีกทีพี่มันมีเส้นบางๆนิดเนี่ยต้องใสๆกว่านี้โอเคปอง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 ได้ไหมได้แล้วโอเคเสียงนี้เลยมันจะดังป้องป้องป้องเนี่ยแล้วผมจะเอาจากไหนเสียงเนี้ยเราทำได้เอากี่ป้องประมาณ20ป้องใช้หลายซีนเลยเป็นฐานท่าเอาอัดไว้พร้อมนะเอาไปเงียบนะมึงเงียบนะอย่าเสียงดังพวกมึงเงียบอัดนะอัดแล้ว20ป้องไปไอ้เหี้ยมึงไม่โหลดใน YouTube กันวะกูนั่งทำอยู่นานแล้วเนี่ยไอ้สัตว์มึงทำกันมากี่ปีแล้วเนี่ย YouTube ก็มีมีไอ้เหี้ยมึงสร้างซาวบนหัวคนบ้าหรือเปล่าโอ้โหมันอยากได้ป้องนะไม่ธรรมชาติไงป้องไปหามันมีเนี่ยมันก็ป้องได้ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงนี้มันใกล้เคียงนี่อันนี้ก็เลยโอเคไม่ได้อันนี้ต้องอันนี้ถึงจะใช่มันต้องอันนี้ใช่ไอ้เหี้ยหัวกูปวดหมดแล้วเนี่ยมีใน YouTube ตกลงใช่ถ้าไม่มี YouTube ทำไมไม่ลองกันก่อนวะสวยใช่ได้ไหมใช่เลยจริงๆอันนี้ก็ได้นะได้เหรอได้นะแต่มันสูงแม่มันแหลมมันแหลมไปยิ้มหัวเข้านะยิ้มหัวเข้านะอาจจะได้ทุ้มหน่อยเราสับได้ไหมอันนี้เลยไอ้มึงอย่าหัวเราะดิหันมาไอ้ยิ้มข้อสอบยิ้มข้อสอบคม1 2 3เฮ้ยตรงนี้ YouTube ง่ายกว่า YouTube ก็ได้YouTube มันมี ขอสัก20ป้องนี่20เหี้ยไอ้สัตว์ไปดู YouTube นู่นก็ไม่บอกเหี้ยทำงานอยู่แม่งอะไรเกี่ยววะเนี่ย YouTube ใช่ไหมโอ้ย